วันนี้ผมจะมาพูดถึงกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่า MJ เนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับถ้าใครสามารถที่จะซื้อมาอ่านได้เนี่ยก็ซื้อมาอ่านได้เลยนะครับอยู่ในหน้าที่237แรงกระทำไม่ใช่แรงดึงดูดกฎแห่งแรงการกระทำใช่แล้วครับไม่ได้พิมพ์ผิดหรอกคณิตศาสตร์คือภาษาที่สุดของจักรวาลไม่สามารถมีสิ่งใดมาโต้แย้งได้หรือถกเถียงได้2 บวก 2ก็เท่ากับ4ตัวเลขจำนวน10ล้านมีค่ามากกว่า24เสมอคำพูดเหล่านี้คือข้อเท็จจริงและไม่ขึ้นอยู่กับการตีความโดยปรัชญาหรือทฤษฎีลึกลับใดๆคณิตศาสตร์เป็นกฎความลับและปรัชญาลึกลับต่างๆนั้นไม่ใช่ถ้าคุณอยากรวยจงเริ่มสังเกตที่แท้จริงของจักรวาลก็คือกฎที่แท้จริงก็คือตัวเลขและไม่ใช่กฎอื่นจอมปลอมอื่นๆครับที่ไม่มีการพิสูจน์หรือบันทึกเป็นหลักฐานการร้องเพลงเต้นรอบกองไฟไม่ได้ทำให้คุณรวยแล้วก็อย่าหัวเสียไปหน่อยเลยครับ MJ บอกว่าอย่าหัวเสียเลยครับผมรู้ว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะฟังดูดีและนำไปใช้ได้จริงสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับกฎแห่งแรงดึงดูดมันคือปรัชญาลึกลับที่บอกคุณว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดและทั้งจิตสำนึกใต้จิตสำนึกของคุณเนี่ยเป็นตัวสร้างความจริงขึ้นมากฎแห่งแรงดึงดูดย้ำอีกทีว่าถ้าคุณรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรขอให้จักรวาลเนี่ยก็คือขอจักรวาลได้เลยครับเชื่อสิ่งนั้นเข้ามาอะไรแบบนี้มันก็จะมาให้มันจะเข้ามาใกล้และคุณจะได้รับในที่สุดคิดถึงความร่ำรวยแล้วคุณจะรวยฟังดูง่ายดีไหมครับผมไม่ปิดบังการล่วงเกินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โจ่งแจ้งจากพวกที่เชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดผมคิดว่ามันคือเรื่องเหลวไหลหลายๆเรื่องที่ถูกนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันเพื่อให้ขายหนังสือได้ดีให้กับคนที่คิดว่าความคิดจะทำให้คุณรวยอันที่จริงกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่อะไรเลยนอกจากหลักการโบราณนะครับความเชื่อและการจินตนาการให้เห็นภาพเอามาบรรจุและทำการตลาดใหม่สำหรับการบริโภคจำนวนมากใครกันล่ะครับที่เป็นพวกเลนด่วนตัวจริงก็พวกนักการตลาดแห่งกฎแรงดึงดูดยังไงล่ะ MJ เขาได้พูดเรื่องอบเค้กโดยไม่ใช้น้ำตาลงั้นเหรอหมายถึงอะไรกันแน่คำนี้ครับอบเค้กโดยไม่ใช้น้ำตาลคืออะไรทำไมผมถึงใช้เวลานานกว่าจะเขียนหนังสือเล่มนี้ผมใช้เวลา2 ปีอธิษฐานและคิดถึงมันในเชิงบวกครับผมปล่อยให้กฎแรงดึงดูดทำงานผมขอให้หนังสือเล่มนี้จากจักรวาลผมเปิดรับมันครับผมเห็นมันก่อนที่จะเกิดขึ้นจริงผมถึงขนาดถ่ายรูปชั้นหนังสือและ Photoshop หนังสือของผมลงไปในชั้นเลยแหละแล้วเกิดอะไรขึ้นครับไม่มีเลยจักรวาลไม่เคยให้หนังสือที่เขียนเสร็จแล้วกับผมความจริงก็คือต่อให้ใช้ความคิดเชิงบวกและการภาวนาต่อจักรวาลเพื่อหนังสือของผมมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นจนกว่าผมจะหย่อนก้นลงในเก้าอี้แล้วเริ่มเขียนมันขึ้นมาผมมีพันธสัญญาที่เชื่อมโยงต่อการลงมือทำซึ่งเป็นการเลือกที่ผมมีสติรับรู้และพันธสัญญาที่มีต่อทางเลือกนั้นแสดงออกในรูปแบบของการลงมือทำขนาดใหญ่ถ้าคุณเป็นสาวกของกฎแรงดึงดูดและรู้สึกว่าการวิพากษ์วิจารณ์นี้เป็นการล่วงเกินไป MJ บอกว่าไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เขียนหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีเล่มนี้เพื่อสร้างมิตรภาพก็อารมณ์ประมาณว่าคุณจะโกรธก็เรื่องของคุณเนาะผมเขียนเพื่อบอกคุณอย่างชัดเจนว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อที่จะเป็นคนรวยความคิดไม่เคยทำให้ใครรวยถ้าความคิดนั้นไม่ได้แปลงมาเป็นการกระทำที่เสมอต้นเสมอปลายเพื่อนำไปปรับใช้กฎที่ใช้การได้อันที่จริงผมรู้สึกว่าการดูถูกถ้าจะมีใครเดาว่าความสำเร็จของผมมาจากการคิดบวกผมรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูกมากนะครับอันนี้ MJ บอกเนาะผมเป็นพวกนิยมความจริงที่เข้าใจธรรมชาติมนุษย์ธรรมชาติที่ว่าก็คือเลือกทางที่มีแรงต้านน้อยที่สุดผมไม่ประหลาดใจที่หนังสือแรงดึงดูดที่ว่าเนี่ยขายได้เป็นล้านๆหนังสือที่ให้คำมั่นสัญญาในเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่ง่ายที่สุดขายดีก็เพราะว่าความง่ายขายได้เหมือนเรื่องเซ็กนั่นแหละครับเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่งขายได้แต่ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่ประโยคนี้ต้องเน้นอีกทีนะครับเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่งขายได้แต่ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่พวกมองโลกในแง่ดีเป็นที่นิยมชมชอบมากกว่าพวกมองโลกในแง่ร้ายความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการทำให้เห็นภาพเป็นเรื่องสำคัญใช่แล้วครับถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ผมมีข่าวจะบอกคุณว่าคุณก็จะทำไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่มันเก่าในขณะที่กฎแห่งแรงดึงดูดเป็นเหมือนค้อนอันงามในกล่องเครื่องมือแต่มันกลับมีตำหนิตรงที่มันเพิกเฉยต่อความลับที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังความมั่งคั่งความลับที่แท้จริงซึ่งอยู่เหนือความมั่งคั่งผู้คนวัฒนธรรมและเส้นทางทั้งปวงและความลับที่ว่านั้นคือกฎแห่งแรงการกระทำกฎแห่งแรงกระทำกล่าวว่ายิ่งคุณสร้างผลกระทบต่อชีวิตที่ควบคุมดูแลมากได้เท่าไหร่ทั้งในเชิงปริมาณและระดับของแรงกระทบคุณก็จะยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นพูดแบบให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คือส่งผลกระทบกับคนนับล้านก็ได้เงินล้านอะไรประมาณนี้ครับผมใช้การลงมือทำเพราะตามพจนานุกรมแบบเต็มฉบับปรับปรุงตีพิมพ์ในปีคศ1913โดยบริษัท C&G Merriam เขียนไว้ว่าถ้าเป็นคำนามหมายถึงการสร้างขึ้นการกระทำก่อนหน้านี้ผมเขียนบทความชิ้นหนึ่งโดยใช้ชื่อว่าบทความสร้างเงินล้านสั้นที่สุดที่เคยเขียนมาให้ท่านผู้ชมลองเดาดูครับว่าบทความยาวขนาดไหน1ย่อหน้าหรืออาจจะ1หรือ2ประโยคคือ MJ บอกว่าแค่2คำครับ2คำนั้นก็คือส่งผลกระทบต่อคนนับล้านส่งผลกระทบต่อคนนับล้านเพื่อทำเงินล้านอะไรแบบนี้ไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกแล้วพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือใครบ้างที่ได้ประโยชน์จากงานทรัพย์สินและงานฝีมือของคุณแก้ปัญหาอะไรบ้างคุณค่าของคุณต่อสังคมคืออะไรถ้าคุณทำงานเพื่อเป็นพนักงานต้อนรับที่
ที่โรงแรมคุณไม่ได้สร้างผลกระทบมากเท่าไหร่และบัญชีของคุณก็จะสะท้อนความจริงแบบเดียวกันเงินจำนวนที่คุณมีหรือไม่มีคือภาพสะท้อนโดยตรงของปริมาณคุณค่าที่คุณได้มอบออกไปหรือไม่ได้มอบต่อมาครับ MJ พูดถึงแรงกระทำคือปริมาณระดับของแรงกระทบหรือทั้ง2 อย่างเพื่อใช้กฎแห่งการกระทำธุรกิจของคุณจะเป็นต้องสร้างผลกระทบในเชิงปริมาณหรือในเชิงระดับของแรงกระทบหรือทั้ง2 อย่างภายใต้สมการความมั่งคั่งบนเลนด่วนปริมาณและระดับของแรงกระทบเป็นตัวบ่งบอกตัวแปรกำไรสุทธิของเราครับกำไรสุทธิเท่ากับจำนวนที่ขายก็คือปริมาณคูณกำไรต่อหน่วยอันนี้คือระดับของแรงกระทบตัวอย่างของปริมาณสะท้อนให้เห็นบนแผนช่องทางเลนด่วนผ่านกำไรในสมการความมั่งคั่งก็คือซึ่งเป็นจำนวนหน่วยที่ขายได้นั่นเองถ้าคุณขายปากกา20 ล้านด้ามและทำกำไรได้ด้ามละ75 เซนต์คุณได้เงิน15 ล้านเหรียญเท่านั้นนี่คือสร้างผลกระทบเชิงปริมาณที่มีระดับของแรงกระทบเพียงน้อยนิดเห็นได้ชัดเลยว่าการขายปากกาไม่ได้มีผลกระทบที่ใหญ่หลวงต่อชีวิตผู้คนความมั่งคั่งนั้นแปรสภาพมาจากปริมาณไม่ใช่ระดับของผลกระทบในทางตรงกันข้ามระดับของแรงกระทบคือการสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ต่อคนจำนวนน้อยและในสมการความมั่งคั่งบนเลนด่วนระดับของแรงกระทบจะสะท้อนออกมาในรูปแบบกำไรต่อหน่วยราคาสะท้อนระดับของแรงกระทบเสมอถ้าคุณขายสินค้ามีมูลค่า50 ล้านเหรียญคุณมีช่องทางเข้าถึงในระดับของแรงกระทบตัวอย่างถ้าคุณเป็นเจ้าของตึกอพาร์ตเมนต์จำนวน400 ห้องและได้กำไรจากค่าเช่าอะไรแบบนี้ครับห้องละ100 เหรียญคุณสามารถสร้างรายได้ต่อเดือนได้ถึง 40,000 เหรียญเพราะคุณให้บริการที่อยู่อาศัยสำหรับ400 ครอบครัวคุณกำลังสร้างผลกระทบที่มีแรงระดับสูงไม่ใช่ปริมาณที่อยู่อาศัยมีระดับของแรงกระทบกิจกรรมที่มีระดับของแรงกระทบจะมีกำไรสูงกว่าแม้ในปริมาณที่น้อยกว่าระดับของแรงกระทบมักจะสะท้อนในราคาสิ่งนั้นๆเสมอคุณค่าสูงเท่ากับราคาสูงเท่ากับระดับของแรงกระทบที่มากถ้าคุณสามารถผนวกทั้งปริมาณและระดับของแรงกระทบเข้าด้วยกันได้เราจะไม่ได้พูดถึงเงินหลักหลายล้านแต่พูดถึงเป็นพันล้าน MJ พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์สร้างผลกระทบในเชิงระดับแรงกระทบและปริมาณดังนั้นเขาจึงสมควรมีเป็นพันล้านปริมาณสร้างเศรษฐีระดับแรงของผลกระทบก็สร้างเศรษฐีปริมาณและระดับของแรงกระทบจึงสร้างมหาเศรษฐีครับในกฎของแรงดึงดูดเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเคยได้ยินคำว่าจงตามเงินไปน่าเสียดายคำว่ากฎถูกใช้อย่างหละหลวมในการแสดงหลักคิดที่ไม่ได้เป็นกฎจริงๆกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ได้เป็นกฎแต่เป็นทฤษฎีคำว่ากฎนั้นถือเป็นเด็ดขาดมันเป็นจริง 100% ตลอดเวลาที่คุณปล่อยแตงโมจากหน้าต่างหอพัก10 ชั้นกฎแรงดึงดูดจะทำงานโดยแตงโมจะหล่นลงพื้นทุกครั้งผลลัพธ์คือมันแม่นยำ 100% ลองยกตัวอย่างมหาเศรษฐีที่สร้างตัวขึ้นมาเองครับคนที่ได้สัมผัสชีวิตของผู้คนมากมายทั้งในเชิงปริมาณและระดับของแรงกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นวูดเวิร์ดไปจนถึงเบิร์นสไตน์แห่งข่าวนิรนามได้กล่าวว่าจงตามเงินคุณไปและเมื่อคุณทำอย่างนั้นแล้วคุณจะพบกฎแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริงเพียงข้อเดียวและนั่นคือการลงมือทำ MJ ถามว่าทำไมนะหรอเพราะการลงมือทำมีรากเหง้ามาจากคณิตศาสตร์และเพราะอย่างนั้นมันจึงทำงานอยู่เหนือแผนเส้นทางต่างๆพวกเลนช้าสามารถใช้กฎแห่งการกระทำเพื่อหลุดออกจากข้อจำกัดของเลนช้าได้นักกีฬาอาชีพนักแสดงและนักสร้างความบันเทิงการปลดปล่อยคุณค่าที่แท้จริงเกิดขึ้นเพราะการลงมือทำในทันใดนั้นสังคมรอบข้างก็รับรู้ได้ถึงคุณค่าของคุณแบบพุ่งพรวดคนพวกนี้ยังต้องแลกเวลาเพื่อเงินแต่เป็นคุณค่าในแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนยกตัวอย่างเช่นเมื่อทศวรรษที่ผ่านมาบิล คลินตันได้รับค่าตัวในการพูดต่อหน้าสาธารณะถึง50 ล้านเหรียญในขณะที่การพูดคือการเอาเวลาไปแลกเงินโดยตรงคุณค่าที่แท้จริงของเขาโดดเด่นระดับตำนานบางทีอาจจะมากกว่า 100,000 เหรียญต่อชั่วโมงด้วยซ้ำภายใต้ค่าตัวมหาศาลนี่คือกฎแห่งแรงการกระทำเขาพูดต่อหน้าคนนับล้านเขาจึงได้เงินนับล้านเช่นกันนักร้องเพลงแรปขายเพลงนับล้านได้และได้รับเงินล้านเช่นกันแม่บ้านขายอุปกรณ์ในครัวเป็นล้านชิ้นก็ได้เงินล้านคุณถูกลอตเตอรี่ก็ได้เงินล้านเพราะมีคนนับล้านเข้าร่วมเสี่ยงโชคด้วยลูกชายของแดดดี้วอลบักได้รับมรดกนับล้านเพราะบริษัทวอลบักให้บริการคนนับล้านสัญญาแพทย์ได้เงินนับล้านเพราะเขาให้บริการผู้คนมากมายในระดับของผลกระทบในหน้านักกีฬาดาวรุ่งทำเงินได้นับล้านเพราะลูกค้าของเขาให้บริการผู้คนนับล้านลองย้อนไปดูแหล่งกำเนิดของเหล่ามหาเศรษฐีคุณจะพบอะไรบางอย่างในจำนวนหลักล้านแรงกระทำในเชิงปริมาณหรือระดับของผลกระทบนั้นมาก่อนเสมอมาก่อนเงินเสมอครับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมยิ่งคุณส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนมากเท่าไหร่ทั้งทางตรงและทางอ้อมคุณก็ยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นความมั่งคั่งอันยิ่งใหญ่จะติดตามตัวเลขที่มหาศาลครับนักกีฬาเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการกระทำถ้าคุณเล่นเบสบอลอาชีพคุณจะได้รายได้พุ่งพรวดตามค่าตัวทำคุณค่าเลยครับในปี 2009 อเล็กซ์ โรดิเกสเซ็นสัญญามูลค่า240 ล้านเหรียญนี่หมายความว่าคือกฎแห่งการกระทำพิสูจน์ความมั่งคั่งนะครับอเล็กซ์ โรดิเกสเนี่ยในเกมเบสบอลเนี่ยเขาให้ความบันเทิงแก่ผู้คนนับล้านเขาใช้พลังทวีในเชิงปริมาณสิ่งนี้เหมือนกันในนักกีฬาอาชีพเขาได้ค่าเหนื่อยเป็นล้านเพราะให้ความบันเทิงแก่ผู้คนนับล้านนักแสดงตลกที่ทำให้ผู้คนนับล้านหัวเราะได้ค่าตอบแทนนับล้านครับเช่นเดียวกันผู้บริหารทำงานในบริษัทที่ให้บริการผู้คนนับล้านก็ได้ค่าจ้างนับล้านด้วยเช่นกันย้ำอีกครั้งนะครับนี่คือระดับคุณค่าอย่างแท้จริงที่ทรงพลังอันยิ่งใหญ่ที่ยกระดับพลังทวี
ของกฎแห่งแรงการกระทำถ้าคุณอยากมั่งคั่งด้วยคุณค่าที่แท้จริงคุณต้องลงมือทำตามกฎแห่งแรงกระทำเข้าไปอยู่ในจุดที่ส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบเทียมและทดแทนได้เช่นนักกีฬาสร้างความบันเทิงหรือผู้บริหารชั้นยอดไม่มีช่องทางเข้าถึงผู้คนนับล้านเหมือนอย่างนักกีฬาก็ไม่เป็นไรครับถ้างั้นไปที่แหล่งจำเพาะเจาะจงเฉพาะกับสิ่งเหล่านั้นโดยตรงยกตัวอย่างเช่นในหน้าของพวกนักกีฬาขั้นเทพโดยพอๆกับตัวนักกีฬาเองเพราะพวกเขามีช่องทางติดต่อทางอ้อมกับกฎแห่งแรงกระทำในหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่เก่งเรื่องบ้านคนรวยกลายเป็นคนรวยเสียเองครับเพราะว่าพวกเขาเชื่อมต่อทางอ้อมกับผู้บังคับใช้กฎแห่งแรงกระทำไม่สนเรื่องแผนเส้นทางการแลกเวลาหรืออะไรทั้งสิ้นนอกจากพลังทางคณิตศาสตร์ตัวเลขของมันที่มหาศาลจงสร้างผลกระทบระดับมหึมาสัก2 ครั้งหรือไม่เช่นนั้นก็ผลกระทบเล็กๆเป็นล้านครั้งครับยิ่งคุณเข้าใกล้แหล่งตัวเลขมหาศาลมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเข้าใกล้ความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นการให้บริการผู้คนนับล้านคือการสร้างเงินล้านคิดใหญ่และจะได้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เช่นกันครับสรุปประจำบทนะครับความแตกต่างของเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีข้อแรกกฎแห่งแรงกระทำกล่าวไว้ว่ายิ่งคุณส่งผลกระทบหรือแทรกตัวลงไปท่ามกลางผู้คนได้มากเท่าไหร่ทั้งในเชิงปริมาณและระดับของผลกระทบของแรงกระทำนะครับคุณก็จะยิ่งรวยมากขึ้นข้อ2ปริมาณคือจำนวนหน่วยที่ขายของตัวแปรกำไรภายใต้สมการความมั่งคั่งของพวกเลนด่วนระดับผลกระทบของแรงกระทำคือกำไรต่อหน่วยว่าเท่าไหร่ของตัวแปรกำไรภายใต้สมการความมั่งคั่งของพวกเลนด่วนอีกข้อ3กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่กฎแต่เป็นทฤษฎีกฎแห่งแรงกระทำนั้นถือเป็นเด็ดขาดและทำงานเหนือทุกแผนเส้นทางข้อ4ความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นเองทั้งหมดมีที่มาจากกฎแห่งแรงกระทำข้อ5ความเป็นสุดยอดของกฎแห่งแรงกระทำมาจากการเข้าถึงโดยตรงและการควบคุมยกตัวอย่างถ้าคุณเป็นนักกีฬาหรือการเข้าถึงทางอ้อมคุณคือนายหน้าข้อ6จะทำเงินล้านคุณต้องให้บริการผู้คนนับล้านในเชิงปริมาณหรือคนเพียงเล็กน้อยในระดับของผลแรงกระทำที่สูงถ้าท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผู้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ